ไข่ต้มทรงเครื่องเปลี่ยนจากไข่ต้มรสชาติเดิมๆเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยผัก3สีเพิ่มรสชาติด้วยน้ำสลัดอีกนิดเป็นเมนูที่อุดมไปด้วยประโยชน์มากมายเลยล่ะค่ะเตรียมไข่ต้มโดยผ่าครึ่งลูกนำไข่แดงออกเตรียมไว้นำไข่แดงมาผสมกับปูอัดและผักต่างๆให้เข้ากันน้ำสลัดตักไส้สลัดใส่ตรงกลางของไข่ขาวแค่นี้ก็ได้ไข่ต้มทรงเครื่องแสนอร่อยแล้วล่ะค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking จะมีเมนูไหนมาให้คุณแม่ได้ทำให้ลูกน้อยอีกกด Subscribe Kids Kitchen แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปด้วยนะคะ